เรามาดูในส่วนของ molecular modeling นะครับส่วนนี้เราก็จะเน้นไปที่ตัว molecular mechanics นะครับซึ่ง molecular mechanics เนี่ยก็คือ MM นะครับอันนี้ก็จะต่างกันกับตัว QM นะครับถ้าเป็น QM เนี่ยก็คือ quantum mechanics ตอนนี้เราจะดูตัว molecular mechanics นะครับซึ่ง molecular mechanics เนี่ยก็จะใช้ตัว simple empirical fossil นะครับใช้ fossil อย่างง่ายอันนี้จะช่วยให้การคำนวณเร็วขึ้นนะครับจะ treat bond as spring นะครับสมมติว่าเรามีอะตอม A กับ B แบบนี้นะครับเขาจะมองเห็นพันธะเป็นเหมือนสปริงนะครับที่เชื่อมระหว่างอะตอมเขาจะให้เป็น point charges with one dual radii ก็คือมีประจุอาจจะเป็นบวกหรือลบก็แล้วแต่นะครับก็เป็นจุดที่มีประจุนะครับ no polarization ก็คือสมมติว่าเขามีประจุบวก 0.5 อย่างเงี้ยนะครับแล้วเกิดมีสิ่งแวดล้อมมาใกล้ๆเขาเนี่ยตัวประจุของเขานี่ก็จะไม่เปลี่ยนหรือเรียกว่า no polarization MM เนี่ยจะใช้ในการศึกษา conformation นะครับแล้วก็ศึกษา dynamic ส่วนใหญ่ไม่สามารถที่จะใช้ศึกษาการเกิดปฏิกิริยาได้เพราะว่าเวลาเรายืดพันธะนี้ออกเราต้องการให้พันธะนี้แตกนะครับพอยืดออกปุ๊บเราปล่อยเนี่ยสปริงก็จะดึงกลับมาก็ไม่สามารถที่จะเกิดปฏิกิริยาได้ถ้าเป็น QM นะ QM Quantum Mechanics เนี่ยจะใช้การคำนวณ electronic structure นะครับสามารถที่จะคำนวณปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นได้เราก็จะเรียกอย่างว่า ab initio นะครับการคำนวณแบบ ab initio ก็คือ QM นั่นเองแล้วเวลาการคำนวณเนี่ยก็จะใช้เวลานานนะครับจำนวนอะตอมที่คำนวณได้ก็ 10s นะครับก็จะสักประมาณไม่เกิน100อะตอมก็คำนวณได้หรือว่าถ้าเราจะใช้ semi empirical method นี้เช่นตัว AM1 เนี่ยนะครับก็จะคำนวณได้100 กว่าอยู่นะครับแต่ก็ไม่สามารถจะ handle จำนวนอะตอมเป็นพันได้นะครับส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็นว่า QM เนี่ยก็จะใช้ density functional theory หรือว่า DFT ถ้าเราจะคำนวณด้วย QM เนี่ยถ้าระบบใหญ่เนี่ยจะทำไม่ได้นะครับก็คือจะใช้ computationally intensive to treat whole enzyme substrate complexes คือถ้าเกิดว่าระบบของเรามีขนาดใหญ่เช่น 1,000 อะตอมหรือว่า 10,000 อะตอมอย่างนี้นะครับถ้าเป็นเอนไซม์เนี่ย 10,000 อะตอม 20,000 อะตอมเนี่ยก็จะคำนวณไม่ได้ละถ้าเราจะใช้ QM เราก็เลยลองมาดูตัว MM กันนะหลายระบบที่เราศึกษาเนี่ยก็จะมีขนาดใหญ่นะครับใหญ่เกินไปที่จะใช้ QM too large for quantum mechanical calculations ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ตัว MM คำนวณแทนได้นะครับ MM นี่ก็คำนวณได้ทุกอย่างเหมือนกันนะครับอย่างเช่นคำนวณสมบัติต่างๆอย่างเช่นตัว molecular structure พวกนี้นะครับมันก็คำนวณได้แต่ความถูกต้องอาจจะน้อยกว่าหน่อยนะครับซึ่งเขาสามารถคำนวณระบบใหญ่ได้เนี่ยเป็นเพราะอะไรก็คือเขาก็จะอย่างที่บอกนะครับ treat atoms at point charges นะครับ with van der Waals radii นะครับพันธะเนี่ยก็จะมองเห็นเป็น spring ใช้ simple harmonic terms นะครับในการคำนวณก็จะเร็วถ้าเรามาดูที่สมการพลังงานรวมนะครับ
ลังงานรวมของ mm เนี่ยประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็จะเป็นพลังงานของพันธะนะครับพลังงานของมุมพลังงานของทอร์ชันนะครับวันเดอร์วัลและก็อิเล็กโทรสแตติกซึ่งตรงนี้จะเป็น bonded bonded energy ส่วน2อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น non bonded คือพลังงานที่ไม่ได้เชื่อมบอนด์กันนี่ก็จะเป็นสมการของ mm นะครับพลังงาน mm อันแรกเป็นบอร์ด stretching นะครับอันที่2เป็น angle bending อันที่3เป็น torsion อันที่4เป็น van der Waals นะครับอันที่5เป็น electrostaticตัว van der Waals จะใช้ Lennard-Jones potential นะครับเป็นสมการ Lennard-Jones ในการอธิบายส่วนของ electrostatic จะใช้คูลอมnon bonded เนี่ยนับยังไงถ้าเกิดว่าอยู่ต่างโมเลกุลกันคนละโมเลกุลเนี่ยก็ต้องคำนวณ non bonded ทั้งหมดแต่ว่าถ้าเป็นโมเลกุลเดียวกันเนี่ยเราจะคำนวณนะครับ the same molecule separated by at least 3 bonds ก็คืออะตอม1 2 3 4อันนี้บอนที่1ใช่ไหมครับ1 2 3ห่างกัน3บอนเนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็คำนวณ1กับ4เนี่ยว่าส่งแรงถึงกันมีค่าเป็นเท่าไหร่ซึ่งก็จะต้องคำนวณตัววันเดอร์วัลและก็อิเล็กโทรสแตติกซึ่งเป็น non bonded นะครับตัวอย่างของการคำนวณอย่างโพรเพนเนี่ยนะครับโพรเพนเราลองไปนับดูว่ามีกี่เทอมนะครับโพรเพนก็คือ C3 อันนี้คือไฮโดรเจนนะสมมติว่าเราจะลองนับดูว่ามีกี่เทอมก็จะมีถ้าเป็น CH อย่างเงี้ยนะครับอันนี้1พันธะนะ1 2 3นะครับอันนี้เป็น6ละนะครับตรงนี้ก็จะเป็น6แล้วก็ตรงนี้อีก2นะครับก็จะเป็น3ใช่ไหมครับ3เป็น6แล้วก็อีก2ก็จะเป็น8เพราะฉะนั้นก็จะมีอยู่8 CH bond นะครับถ้าเราดู CC นะครับ CC ก็จะมีอยู่2บอนด์นะครับดังนั้นทั้งหมดก็จะมีพันธะอยู่10พันธะเป็น2พันธะที่เป็น CH แล้วก็8พันธะที่เป็น2พันธะที่เป็น CC นะครับแล้วก็8พันธะที่เป็น CH อันนี้เราลองนับดูนะซึ่งก็ต้องคำนวณbonding energy ทั้ง10เทอมนี้แล้วสิ่งที่เขาต้องใช้ในพารามิเตอร์ก็คือค่า K กับค่า L0 K ก็คือความแข็งของสปริง L0 ก็คือระยะห่างที่ equilibrium นะครับหรือว่า equilibrium bond length อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ต้องใช้ในการคำนวณพันธะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นมุมนะครับเราก็ลองไปนับมุมดู angle นะครับ angle CCC นี่มีอยู่1 angle แล้วก็ angle CCH เนี่ยมีอยู่10นะก็เราก็ลองไปนับดูแล้วก็มีอยู่7 angle ของ HCH torsion เนี่ยมีอยู่เท่าไหร่ torsion ก็จริงๆ torsion ก็คือถ้าเรามีแบบนี้นะครับเราก็ดูว่ามุมของตาม A B C D เนี่ยครับมุมทอร์ชันเป็นเท่าไหร่เวลาเราดูนี่ก็คือเราก็ดูแผ่นนี้นะครับแผ่นนี้ทำมุมกับแผ่นนี้เท่าไหร่นะ
เราจะเห็นมุมระหว่าง2แผ่นนี้อยู่นะครับว่าเป็นมุมระหว่างอันนี้คือมุมทอร์ชันก็มีอยู่12 h cc h แล้วก็6 h cc cc นะครับเราก็ลองไปนับดูกันได้ครับh c h นี่1ใช่ไหมครับ h c h 2 h c h 3ก็นับไปเรื่อยๆครับก็จะได้ออกมาทั้งหมด18 torsion non bonded นะครับก็มี27รวมทั้งหมดแล้วนะครับทุกเทอมมันก็จะได้เป็น73เทอมซึ่งโพรเพนเนี่ยโมเลกุลเดียวเนี่ยมีพลังงานที่จะต้องคำนวณทั้งหมด73เทอมนะครับก็ถือว่าเยอะแต่ว่าถ้าเราเทียบกับab initio เนี่ยซึ่งเขาจะต้องคำนวณเป็นแสนเทอมนะครับคือเขาจะคำนวณวนลูปไปเรื่อยๆเนี่ยเพื่อที่จะได้พลังงานที่เหมาะสมหรือว่าโครงสร้างที่เหมาะสมนี่ก็ถ้าใช้ ab initio เนี่ยก็จะนานนะครับแต่ถ้าเราใช้ mm เนี่ยก็73เทอมเนี่ยก็คำนวณแป๊บเดียวนะครับถ้าเราจะคำนวณ mm นะครับเราต้องมีพารามิเตอร์ก็คือค่าที่เก็บไว้ในฟอสฟิลต่างๆนะครับอย่างเช่นค่า k ค่า l 0นะที่เราจะต้องเก็บสำหรับพันธะพารามิเตอร์ก็ถ้าเราใช้ฟอสฟิลที่ต่างกันเนี่ยพารามิเตอร์ก็อาจจะต่างกันนะครับแต่เราก็ไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าอันไหนถูกอันไหนผิดถ้าเราต้องการที่จะดูจริงๆว่าอันไหนดีกว่ากันเราสามารถที่จะ judge ได้ด้วย result นะครับก็ลองคำนวณดูก่อนว่าผลอันไหนที่ให้ความถูกต้องมากกว่ากันนะครับส่วนใหญ่แล้วตอนที่เราคำนวณก็จะทำ minimization นะครับหรือว่าทำ dynamic simulation minimization นี่ก็คือทำให้พลังงานของระบบลดลงแล้วก็ให้อยู่ในรูปของโครงสร้างที่มีพลังงานต่ำที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับอันนี้คือ energy minimization dynamics ก็คือเราก็เอาโครงสร้างมาแล้วก็ใส่พลังงานจนเข้าไปหรือว่าเพิ่มอุณหภูมิขึ้นนะเพื่อให้ระบบของเราสั่นอันนี้ค่อนข้างจะเป็นไปตามชีวิตจริงมากกว่านะครับก็คือให้อุณหภูมิแล้วก็ระบบก็จะสั่นตามสเกลของเวลาไปนะครับเราเรียกว่าไดนามิกสำหรับmm นะครับถ้าเราจะใช้เนี่ยก็จะมีโปรแกรมที่ให้ใช้นะครับ Charm Amber นะครับหรือว่า mm3 เนี่ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นชื่อโปรแกรมและก็เป็นชื่อของ Force Field ด้วยนะครับเวลาเราเลือกใช้เนี่ยก็ใช้ตามความถนัดนะครับการที่จะหาพารามิเตอร์เนี่ยทำได้ค่อนข้างยากนะครับโดยจะต้องฟิตกับผลการทดลองหลายๆโมเลกุลนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเราก็จะไม่ได้หาพารามิเตอร์เองนะครับเราจะใช้สิ่งที่เขามีอยู่แล้วนะครับมารันกับระบบของเราก็จะมีอันหนึ่งที่เราควรจะรู้ก็คือ Atom Type Atom Type เนี่ยก็คืออย่างเช่นว่าเรามีคาร์บอนเนี่ยคาร์บอนที่อยู่ใน CS3 เนี่ยเขาจะมีชนิดของอะตอมที่ต่างกันกับคาร์บอนที่อยู่ในคาร์บอนิลนะครับซึ่งอะตอมไทป์เนี่ยก็จะถูกเก็บไว้ในพารามิเตอร์อย่างเช่นว่าเรามี CH3 เนี่ยอะตอมไทป์ของคาร์บอนตัวนี้ก็จะเป็น CT3 นะครับอันนี้เป็นชื่อของอะตอมถ้าเป็น
คาร์บอนเนียลก็จะมีเป็นอีกชื่อหนึ่งแล้วก็จะเก็บค่าพารามิเตอร์อีกชุดหนึ่งนะครับในแต่ละอะตอมไทป์เนี่ยก็จะเก็บชุดของข้อมูลพวกพารามิเตอร์ต่างๆนะครับอาจจะเป็นเลนาโจนพารามิเตอร์นะครับพารามิเตอร์ของพันธะของมุมของทอร์ชันก็จะเก็บอยู่ในอะตอมไทป์ต่อไปเรามาดูบอลนะครับบอลสเตรชชิ่งเนี่ยก็ง่ายๆก็คือมีอะตอม A กับ B นะครับเอาสปริงมาแขวนไว้นะครับสมมติว่าเรายึดอะตอมนี้ให้อยู่กับที่นะครับแล้วเราขยับอะตอมทางขวานี่ออกไปนะครับพอเราดึงออกไปเนี่ยตอนแรกอยู่ที่ L0 นะครับเราดึงออกมาตรงนี้นะครับพลังงานก็จะขึ้นมานะครับแบบนี้เสร็จแล้วพอเราปล่อยปุ๊บเนี่ยตัวอะตอมที่อยู่ข้างขวาก็จะถูกดึงกลับมาใช่ไหมครับเขาก็จะขยับมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเคลื่อนที่แบบนี้นะครับกลับไปกลับมาก็อันนี้พลังงานสูงนะครับก็จะถูกดึงกลับมาอันนี้เป็น simple harmony สมการที่ใช้อธิบายก็พลังงานนะครับเท่ากับ K อันนี้ความแข็งของสปริงนะครับหรือว่าspring constant หรือว่า force constant นะครับคูณอยู่กับ L ลบ L 0นะครับยกกำลัง2นะครับตรงนี้หาร2เพราะว่ามี2ตอมอันนี้ก็จะเป็นสมการของสปริงอย่างง่ายนะครับถ้าเราอยากอันนี้เป็น simple harmonic นะครับถ้าเราอยากให้ถูกต้องมากขึ้นเราก็อาจจะไปใช้ Morse curve นะครับซึ่ง Morse curve เนี่ยก็จะสมมติว่า simple harmonic ของเราเป็น simple harmonic ของเราเป็นแบบนี้นะครับถ้าเป็น Morse curve เนี่ยเขาจะได้ประมาณนี้ซึ่งตัวนี้ถูกต้องมากกว่าแต่ก็ไม่ค่อยนิยมใช้นะครับอันนี้เป็น simple harmonic เนี่ยเราใช้แค่ simple harmonic ก็เพียงพอแล้วนะครับค่า K ก็จะอยู่ไม่เกิน500 kcal per mole per square angstrom ต่อไป angle นี่คล้ายกับ bonding นะครับสมมติเรามีอะตอมแบบนี้3อะตอมนะครับก็จะมีมุมอยู่ตรงนี้นะครับมุมทีต้าเนี่ยเราก็เอาสปริงมาแขวนแบบนี้ซึ่งสปริงนี้ก็จะมีค่า K ความแข็งของสปริงอยู่นะครับก็มุมนี้ก็จะ bending ได้นะครับถ้าสมการที่ใช้ก็เหมือนกันกับ bonding นะครับก็คือพลังงานเท่ากับ K ตัวนี้คือความแข็งของสปริงของที่แขวนมุมนี้อยู่นะครับแล้วก็ทีต้าก็คือมุมใดๆแล้วก็ทีต้า0ก็คือมุมที่อีควิลิเบียมนะครับยกกำลัง2ไปนะครับในส่วนของทอร์ชันนะครับทอร์ชันเนี่ยจะใช้สมการของคอสn โอเมก้าซึ่งฟังก์ชันคอสเนี่ยสมมุติว่าเรามี v เท่ากับ cos โอเมก้านะครับ v เท่ากับ cos โอเมก้าเนี่ย cos ถ้ามุมเป็น0เนี่ยเราจะได้เป็น cos 0ได้1นะครับเพราะฉะนั้นฟังก์ชันของ cos ก็จะหน้าตาเป็นประมาณนี้ครับมันจะเริ่มต้นที่1ตรงนี้นะครับ cos 0มุม0แล้ว cos มุมโอเมก้านี่ขยับไปเราก็จะได้ฟังก์ชันที่มีค่าลดลงแล้วก็ cos pi จะต่ำที่สุดนะครับแล้วก็จะกลับขึ้นมาแบบนี้นะครับตรงนี้คือ pi ส่วน2
นี้คือพายอันนี้คือ2 พายนะครับ2 พายส่วน2นะครับอันนี้คือฟังก์ชัน cos ซึ่งมันก็ตรงกับ torsion นะครับสมมติว่าเรามีมุมอันนี้คือมุม0 องศานะครับสมมติว่าเป็นไฮโดรเจนคาร์บอนแล้วก็ไฮโดรเจนถ้ามุมนี้0 องศาเนี่ยจะมีพลังงานมากที่สุดเพราะว่า2 ตัวนี้จะผลักกันนะครับแล้วเราลองหมุนไปมุมทอร์ชั่นไปนะครับอันนี้คือ90 องศาพลังงานก็จะลดลงเพราะว่า2 อันนี้ผลักกันน้อยลงนะครับหมุนต่อไปนี่คือพายหรือ180 องศานี้พลังงานน้อยที่สุดก็จะอยู่ที่จุดต่ำสุดหมุนกลับมาก็จะกลับขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชัน cos ที่เราเจอก็หมุนไปครับแบบนี้แล้วเรามี n โอเมก้าสมมติว่า n เท่ากับ2นะครับ2 โอเมก้าเนี่ยสิ่งที่เราจะได้ก็คือสมมติว่า n เท่ากับ2นะครับกราฟมันก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นคือเขาจะครบรอบที่ผ่านถ้าเราหมุนไป2 พายเนี่ยเขาจะได้2 รอบแบบนี้นะครับอันนี้ถ้า n เท่ากับ2แล้วถ้าเกิดว่าเป็นเราบวกข้างหลังเข้าไปนะครับตัวนี้นะครับลบแกรมมาก็คือการขยับกราฟเนี่ยถือว่ากราฟสีชมพูเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะขยับซ้ายขวาได้นะครับจุดเริ่มต้นแล้วก็ขยับมาตรงนี้ก็ได้นะครับหรือว่าขยับทางขวาก็ได้อันนี้คือเฟสนะครับเฟสแฟกเตอร์ส่วนเลข1ที่บวกอยู่ตรงนี้ก็คือการยกกราฟขึ้นนะครับเดิมทีเรามีจุดต่ำสุดของกราฟอยู่ที่-1เนี่ยนี่-1จุดต่ำสุดของกราฟอยู่ที่-1เรายกขึ้นมาให้เป็น0เนี่ยเพราะฉะนั้นเราก็บวกด้วย1เข้าไปก็เป็นการยกกราฟขึ้นนั่นเองอันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันที่เราใช้อธิบาย torsion นะครับก็ n ก็เราเรียกว่า multiplicity นะครับตัว n ตัวนี้ส่วนตัว gamma เนี่ยเราก็เรียกว่า phase factor นะที่เราเจอกันเมื่อกี้อันถัดไป improper torsion นะครับ improper torsion เนี่ยเราจะใช้ในการยึดโครงสร้างที่อยู่ในรูปของพลาน่านะอย่างเช่นตัวคาร์บอนนิลเนี่ยเราจะพยายามยึดให้เขาอยู่ในรูปของสามเหลี่ยมด้านล่างนะเราลองดูออเดอร์1432นะครับ1432นะครับซึ่งถ้าเราลองวาดดูเราจะเห็นเป็นสามเหลี่ยม2 อัน1ไป4นะครับแล้วก็4มา3แล้วก็3มา2นะครับอันนี้เป็นสามเหลี่ยม1 อันอยู่ตรงนี้แล้วก็สามเหลี่ยม1 อันอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากนั้นเราก็เอาสปริงมาแขวนนะครับระหว่าง2 แผ่นเนี่ยสปริงมาแขวนแล้วให้2 แผ่นนี้อยู่ในรูปของพลาน่านี่คือ180 องศานะครับเขาก็จะสามารถที่จะบิดแบบนี้ได้นะครับก็สามารถที่จะอธิบายได้ในรูปของฟังก์ชัน cos 2 โอเมก้าก็ใช้สมการนี้ cross term ก็คือเวลาเรามีอะตอม A B C D แบบนี้นะครับถ้าเราหมุนdihedral angle ไปเนี่ยตัว bonding เนี่ยตัวบอนด์เนี่ยเขาจะเปลี่ยนตามเราก็สามารถที่จะเขียนเป็น cross term ได้นะครับสมมติว่าเรามี A B
CD อยู่แบบนี้นะครับแล้วก็มุม B กับ C เนี่ยถ้าเราหมุนสมมติว่าตอนแรกอยู่แบบนี้ก็แล้วกันนะครับถ้าเราหมุนขึ้นมาแบบนี้มุมบอลที่อยู่ตรงกลางเนี่ยจะขยับออกเพราะว่าสองอะตอมเนี่ยจะผลักกันนะครับตอนนี้บอลจะสั้นเข้านะครับพอหมุนขึ้นมาปุ๊บเนี่ยบอลก็จะขยับออกยืดออกเพราะฉะนั้นเวลาที่เราหมุนไดฮีดรัลนะครับตัว bonding ตัวนี้ก็จะ straight ออกนะครับก็จะมีการ cross ระหว่าง dihedral กับบอลอันนี้ถ้าเราเขียนสมการ crossing ก็จะได้อันนี้เป็นพันธะนะครับอันนี้เป็น dihedral อยู่ในสมการเดียวกันแบบนี้นะครับอันถัดไปเลบัลเล่ครับเลบัลเล่ก็จะใช้สมการนี้ก็ให้คล้ายกับ bonding เหมือนกันนะครับก็คืออันนี้ให้อยู่ที่ equilibrium แล้วก็ค่า K นี่คือความแข็งของสปริงเราลองดูตรงนี้นะครับเขาเอา harmonic restraint on distance r นะครับ between atom 1 3ก็สมมติว่าเรามีอะตอม1 2 3แบบนี้นะครับเขาก็เอาสปริงมาแขวนตรงนี้นะครับซึ่งค่าความแข็งของสปริงก็คือค่า K ตรงนี้นะครับแล้วก็ระยะห่าง r ก็คือระยะห่างระหว่างอะตอม1 กับ 3แบบนั้นนะ